สงครามเทคโนโลยีตอนนี้ที่กำลังแข่งขันกันอยู่ระหว่างเศรษฐกิจอันดับหนึ่งของโลกประเทศสหรัฐอเมริกากับผู้ท้าชิงอันดับ2อย่างประเทศจีนใครเห็นก็คงรู้สึกเหมือนกันแหละว่าโอ้โหฟาดกันเดือดมากเชือดเฉือนกันแบบฉะต่อฉะซึ่งสหรัฐอเมริกาบอกเลยว่าเขาฟาดจีนแรงมาตั้งแต่สมัยประธานาธิบดีโจไบเดนแล้วกะว่าเอาให้ไม่รอดแต่จีนก็รอดไงหลายๆครั้งทรายดูแล้วทรายยังรู้สึกเลยว่าทำได้ยังไงหรือบางทีก็คิดว่าแบบอ๋อทำอย่างนี้ก็ได้เหรอวันนี้ไซก็เลยจะเอาสมรภูมิการสู้รบกันในสงครามเทคโนโลยีระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนมาเจาะให้ดูนะคะว่าจีนเขามีวิธีการบริหารเงินยังไงบริหารทรัพยากรยังไงให้มันสามารถไปกันได้กับนโยบายการเมืองการปกครองแล้วก็ทำให้เทคโนโลยีของจีนมันแข็งแกร่งได้ขนาดนี้เพราะสหรัฐอเมริกาเนี่ยฟาดจีนแรงทุกดอกนอกจากจีนจะยังไม่ตายแล้วตอนนี้คือเรียกว่ายังแข็งแกร่งมากๆด้วยคลิปนี้สนับสนุนโดยธนาคารกรุงไทยเปิดโอกาสให้คนไทยเข้าถึงหุ้นจีนในตลาดจีนแผ่นดินใหญ่ตลาด A-Share ได้แล้วนะคะกับ DR80 แล้วหุ้นใหม่ที่เปิดมา5ตัวเนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดของหุ้นจีนเลยเพราะว่าถือเป็นหุ้นที่เป็นยุทธศาสตร์การเติบโตของเศรษฐกิจจีนเลยค่ะ5ตัวนะคะก็ได้แก่1 Cambricon Technologies บริษัทเทคโนโลยีของจีนที่เอาไว้พัฒนาชิป AI 2 China Yangtze Power Company Limited ผู้ผลิตไฟฟ้าพลังงานน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะใช่บริษัทที่บริหารพลังงานที่เขื่อนสามผานั่นแหละค่ะ 3. iFlyTech Company Limited บริษัทพัฒนา AI ด้านการประมวลภาษา 4. Naula Technology Group Company Limited เป็นบริษัทเครื่องจักรผลิตเซมิคอนดักเตอร์ค่ะและ 5. จงจี Innerlight Company Limited ผู้ผลิตอุปกรณ์รับส่งด้วยแสงความเร็วสูงค่ะและถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะที่ www.grungthai.com หรือโทร 02-111-1111 ค่ะก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวของสงครามเทคโนโลยีอยากจะถามคำถามทุกคนซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่าจำกันได้ใช่ไหมว่าสหรัฐอเมริกาเขาก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำอันดับหนึ่งของโลกได้ยังไงคำถามนี้ใครรู้กดพอสแล้วคอมเมนต์คำตอบมาเลยแต่ถ้าใครไม่รู้นะบอกเลยค่ะว่าด้วยหัวรบนิวเคลียร์ในปี 1945 หัวรบนิวเคลียร์จากโครงการแมนฮัตตันโปรเจกต์จากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะพุ่งสู่ประเทศญี่ปุ่นแล้วเผาเมืองญี่ปุ่นไป67เมืองจนราบเป็นหน้ากองทำให้วันที่12สิงหาคมปี 1945 ประเทศญี่ปุ่นออกมาประกาศความพ่ายแพ้ต่อสงครามแบบไม่มีเงื่อนไขนั่นคือวิธีการแสดงแสนยานุภาพและการก้าวขึ้นมาเป็นผู้ครองโลกได้ในศตวรรษที่19ส่วนวิธีครองโลกในยุคสมัยนี้นะคะเราไม่ต้องใช้ความรุนแรงแล้วเนาะเราไม่ต้องใช้หัวรบนิวเคลียร์เลยสักหัวเดียวแต่อาวุธนิวเคลียร์จากแมนฮัตตันโปรเจกต์ยุคโมเดิร์นนี้นะคะก็คือสงครามเทคโนโลยีวิธีการโจมตีทั้งด้านการค้าอุตสาหกรรมโดยเฉพาะอุตสาหกรรมเทคโนโลยีแหละซึ่งเป้าหมายตรงของสหรัฐอเมริกาในสงครามครั้งนี้คือใช่ประเทศจีนซึ่งสงครามครั้งนี้เนี่ยสหรัฐอเมริกาเปิดฉากโจมตีสงครามเทคโนโลยีกับจีนอย่างเป็นทางการตั้งแต่เดือนตุลาคม 2022 สมัยรัฐบาลโจไบเดนนะคะประกาศมาตรการควบคุมส่งออกชุดใหญ่เพื่อชะลอความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของประเทศจีนค่ะตอนนั้นเนี่ยสั่ง NVIDIA เลยนะคะว่าห้ามขายชิปไฮเทคโนโลยีให้จีนเด็ดขาดนอกจากจะได้รับอนุญาตจากรัฐบาลรวมถึงห้ามประเทศพันธมิตรด้วยนะคะว่าห้ามขายอะไรก็ตามที่เป็นไฮเทคโนโลยีให้จีนนาทีนั้นบอกเลยว่าหัวรบนิวเคลียร์ไม่ได้ลงประเทศจีนสักลูกเดียวแต่ตลาดหุ้นจีนทั้งตลาดเสียมูลค่าไปสูงถึง 240,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐด้วยคำสั่งมาตรการเดียวจากประธานาธิบดีโจไบเดนค่ะเรียกได้ว่านั่นคือขีปนาวุธในสงครามเทคโนโลยีลูกแรกเลยนะคะที่มันได้ผลมากๆสาแก่ใจสหรัฐอเมริกาสุดๆค่ะซึ่งไอ้ขีปนาวุธลูกแรกที่ทำให้ตลาดหุ้นจีนสูญมูลค่าไป 240,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะคะมันแตกย่อยออกมาเป็นอีก3ลูกย่อยค่ะในเซตนี้ซึ่งแรงทุกลูกหัวรบย่อยลูกแรกเลยนะคะที่สหรัฐอเมริกายิงออกไปก็คือการผูกขาดตลาด EDA ค่ะ EDA หรือว่า Electronics Design Automation Software ค่ะซึ่งมันเป็นซอฟต์แวร์ที่เอาไว้คำนวณว่าทรานซิสเตอร์มันจะลงไปอยู่ตรงไหนในชิปซึ่งชิปขนาด3นาโนเมตรแต่มีทรานซิสเตอร์แบบ 80,000 ล้านตัวมันเอามือลงไปเรียงไม่ได้แน่ๆแต่ว่าถ้าไม่มีซอฟต์แวร์ EDA เนี่ยนะคะคุณออกแบบชิปไม่ได้ค่ะ
ซึ่งบริษัทที่ทำ EDA เนี่ยก็ได้แก่ Synopsys, Cadence แล้วก็ Mentor Graphics นะคะแค่ 3 บริษัทเนี่ยคิดเป็น 70% ของบริษัท EDA ของโลกแล้วซึ่ง 3 บริษัทเนี่ยของอเมริกาหมดเลยอเมริกาก็เลยจัดการผูกขาดตลาด EDA เลยนะคะบอกว่า 3 บริษัทนี้ห้ามขายซอฟต์แวร์ชั้นสูงให้จีนโดยไม่ได้รับอนุญาตจากรัฐบาลเด็ดขาดหัวรบย่อยลูกที่ 2 คือผูกขาดเครื่องจักรในการปริ้นชิปค่ะเพราะอย่างที่บอกว่าชิปขนาด3นาโนเมตร3นาโนเมตรมันเล็กกว่าไวรัสอีกอะนอกจากคุณจะใช้มือลงไปเรียงวางทรานซิสเตอร์ไม่ได้นะคะเล็กขนาดนั้นคุณก็ใช้มือวาดไม่ได้เหมือนกันค่ะมันจะต้องใช้เครื่องพิมพ์ปริ้นนะคะและจะต้องเป็นเครื่องปริ้นที่สุดจะไฮเทคด้วยซึ่งนอกจากจะต้องไฮเทคแล้วคือเหมือนก็แบบซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเรียกว่าเครื่อง Lithography Tool ของ ASML เครื่องหนึ่งก็แพงมากๆนะคะราคาอยู่ที่ประมาณ200ถึง350ล้านดอลลาร์สหรัฐตอนแรกไซก็ยังคิดอยู่นะคะว่าASML มันของเนเธอร์แลนด์เนาะก็ยังโชคดีนะคงไม่โดนอเมริกาคุมแต่อเมริกาจะเอาใครจะห้ามได้ค่ะซึ่งสหรัฐอเมริกาเขามีกฎหมายตัวนี้ด้วยค่ะ Foreign Direct Product Rule หรือเรียกสั้นๆว่า FDPR กฎหมายข้อนี้นะคะให้อำนาจกับสหรัฐอเมริกาค่ะในการควบคุมสินค้าหรือเทคโนโลยีทั่วโลกที่มีการผลิตซอฟต์แวร์ในอเมริกาใช้เครื่องจักรอเมริกาพัฒนามาจากอเมริกาหรือมีเทคโนโลยีต้นทางมาจากอเมริกาโดนควบคุมได้หมดเลยค่ะซึ่ง ASML เนี่ยเขาก็ใช้ตัวที่มันต้องพิมพ์ใช่ไหมแล้วมันก็จะต้องใช้แสงเลเซอร์ใช่ไหมซึ่ง ASML อ่ะเขาใช้ตัวเรียกว่า Cymer Light Source Cymer Light Source เนี่ยดันเป็นแบบส่วนสำคัญของ ASML ด้วยแล้ว Cymer Light Source คือออกแบบที่แคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะเพราะฉะนั้น ASML เนี่ยในทางเทคนิคแล้วจะสร้างเครื่องจักรสุดของไฮเทคโนโลยีที่ซับซ้อนขนาดนั้นไม่ได้เลยถ้าไม่มี Cymer Light Source ตรงนี้เท่ากับ ASML นะคะอยู่ภายใต้การควบคุม FDPR ของสหรัฐอเมริกาด้วยค่ะสหรัฐอเมริกาก็เลยสั่ง ASML นะคะยูห้ามขายเครื่องจักรไฮเทคโนโลยีให้จีนโอเคปะไม่ได้ให้เลือกให้ตอบว่าโอเคและขีปนาวุธย่อยลูกที่3นะคะที่สหรัฐอเมริกาทำตอนนั้นก็คือไม่ต้องขายชิปให้จีนไปเลยแล้วกันซึ่งสหรัฐอเมริกากำหนดเกณฑ์ performance density threshold เอาไว้นะคะคือชิปใดที่เร็วพอจะรันนิวเคลียร์ซิมูเลชันได้นั่นแหละที่ห้ามขายให้จีนชิปของเล่นอะไรอย่างงี้ก็ขายไปยังขายได้อยู่ตอนนั้นรัฐบาลโจไบเดนกับเดอะแก๊งเพื่อนๆชาวแบบประเทศยุโรปคือยิ้มหวานแล้วนะกะว่าแมตช์นี้ชนะน็อกแน่นอนเพราะจีนโดนผูกขาดขนาดนี้จะเอาอะไรไปผลิตชิปเอาอะไรไปผลิตไฮเทคโนโลยีล่ะแล้วเงินที่จีนลงไปก่อนหน้าเนี่ยเป็นหลักแบบหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐมันต้องสูญเปล่าแหละแล้วพอเงินลงทุนมันสูญเปล่ามันก็จะทำให้จีนโลหนี้ไม่ได้เนาะพอจีนโลหนี้ไม่ได้เอาละเดี๋ยวผู้ถือหุ้นจะต้องขาดความน่าเชื่อถือแล้วเดี๋ยวบริษัทไฮเทคโนโลยีในจีนมันจะต้องทยอยล้มละลายแน่ๆกะว่าตายแน่แต่ปรากฏบริษัทเทคในจีนไม่ตายจ้ะเฮ้ยตอนนั้นคิดแล้วว่าได้เหรอเพราะถ้าเกิดว่าบริษัทที่ทำกำไรไม่ได้ลงทุนไปแล้วไม่คืนทุนเป็นประเทศทุนนิยมอื่นมันต้องเจ๊งแล้วนะแต่นั่นประเทศจีนไงฟังนะกำไรไม่ใช่ประเด็นที่สำคัญที่สุดในการทำธุรกิจที่ประเทศจีนค่ะตอนนั้นรัฐบาลจีนพูดอย่างนี้เลยว่าเราไม่ได้สนใจว่าบริษัทของเราจะทำกำไรได้หรือเปล่าแต่สิ่งที่รัฐบาลจะทำคือเราจะอัดฉีดเงินเข้าไปในบริษัทต่อไปขอแค่เราเป็นอิสระจากสหรัฐอเมริกาได้เป้าหมายแรกคือการกำจัดการพึ่งพาสหรัฐอเมริกาให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรื่องกำไรค่อยว่ากันแมตช์นั้นอเมริกาก็งงว่าจีนจะเอาชนะให้ได้กำไรไม่เอาก็ได้อย่างนี้ก็ได้หรอหลังจากนั้นไม่นานนะคะประเทศจีนเขาก็แบบซุ่มแบบทำงั้นงุ้นงี้เนาะแล้วก็หาโอกาสสวนกับสหรัฐอเมริกาด้วยสิ่งที่เรียกว่า DeepSeek ค่ะตอนนั้นช็อกโลกนะ ChatGPT ก็คือหน้าหงายไปเลย
แล้วตอนนั้นก็คือใช่หุ้นสหรัฐอเมริกาล่วงไปเลยแต่ก็ไม่ได้ล่วงนานมากขนาดนั้นหรอกอเมริกาแบบสลบไปแป๊บหนึ่งจากหมัดนั้นนะคะแต่ว่าสหรัฐอเมริกาฟื้นตัวเร็วมากค่ะแล้วก็กลับมาจู่โจมรอบใหม่สหรัฐอเมริกาแบบจีนเธอมี Deep Seek แต่เธออย่าลืมนะว่า Deep Seek มันจะทำงานได้มันต้องใช้ชิปใช่ไหมแล้วชิปเนี่ยมันจะทำงานเป็นวงจรได้มันต้องมีอะไรเคเบิลซึ่งไอ้เคเบิลเนี่ยนะคะสหรัฐอเมริกาเนี่ยสามารถผูกขาดได้อีกแล้วนะสหรัฐอเมริกาบอกเลยว่าไอ้ที่ควบคุมการส่งออกไปจีนไฮเทคโนโลยีอะไรเนี่ยใส่เคเบิลลงไปด้วยไม่ขายเคเบิลที่แบบแบนด์วิดต์ใหญ่ๆให้จีนแล้วจีนทำยังไงรู้ไหมเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังก่อนว่าเวลาชิปมันจะส่งต่อข้อมูลแล้วมันจะต้องใช้สายเคเบิลเป็นยังไงเอางี้ให้เห็นภาพง่ายๆนะคะง่ายหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็คือสมมติว่าเรามีชิปเนี่ยเปรียบเสมือนห้องนอนในห้องนอนมีเตียงเนี่ยคือเปรียบเสมือนข้อมูลแล้วมีหลายห้องนอนคือมีหลายชิปมีหลายห้องนอนถ้าเราอยากจะส่งต่อข้อมูลกันคือเราอยากจะส่งเตียงไปห้องนี้เนี่ยแต่ละห้องจะต้องมีประตูและมีทางเชื่อมที่ใหญ่พอจะให้เตียงย้ายไปห้องอื่นได้แต่สหรัฐอเมริกาคือจำกัดการขายเคเบิลไงเคเบิลก็คือช่องประตูที่มีทางเชื่อมที่มันใหญ่พอที่เตียงจะไปได้อเมริกาบอกไม่ขายให้แต่อันเล็กๆซึ่งมันเล็กเกินไปที่เตียงมันจะทะลุผ่านไปได้อเมริกากะว่าเสร็จแน่ Deep Seek you work ไม่ได้แน่นอนถ้าไม่มีสายเคเบิลที่แบนด์วิดต์ใหญ่พอจีนทำยังไงคะจีนใช้วิธีการสมมุติว่าเตียงที่บอกว่าเป็นข้อมูลนั่นน่ะมันใหญ่ใช่ปะจีนอัดมันเป็นซิปไฟล์จ้ะเหมือนเอาเตียงพับใส่กล่องแล้วแบนด์วิดต์เล็กไม่เป็นไรก็มันซิปไฟล์แล้วเนาะส่งได้ไม่มีปัญหาทีนี้สายเคเบิลแบนด์วิดต์เล็กก็ไม่เป็นไรแล้วอเมริกาน่าจะร้องไห้อีก1 แมตช์ส่วนเรื่องที่บอกว่าสหรัฐอเมริกาสั่ง NVIDIA ใช่ไหมคะว่าห้ามขายชิปไฮเทคโนโลยีให้จีนนะตอนนั้นก็คือไม่ให้ขายชิป H100 ให้จีนขายให้ได้แค่ H20 ซึ่งมันจะทำให้จีนแบบเปลืองค่าไฟหนักกว่าแบบ4 เท่าอะไรอย่างเงี้ยจีนทำไงรู้ป่ะเดี๋ยวอธิบายตรงนี้ให้ฟังก่อนคือเปรียบเทียบให้ดูก่อนนะว่า H100 กับ H20 เนี่ยมันต่างกันขนาดไหนแบ่งครึ่งจอมาอย่างนี้เลยสมมติขึ้นมาให้อย่างนี้นะว่า H100 เนี่ยมีศักยภาพในการแก้โจทย์คณิตศาสตร์ยากๆได้ 2,000 ข้อภายในเวลา1 วินาทีและใช้พลังงานไฟฟ้า700 วัตต์ในขณะที่ H20 เนี่ยมันจะสามารถแก้สมการโจทย์คณิตศาสตร์ได้แค่300 ข้อใน1 วินาทีและใช้พลังงาน400 วัตต์ดังนั้นถ้าเกิดว่าจีนมีแค่ H20 แล้วอยากจะทำให้มันได้ศักยภาพเท่าเทียมกันกับการมี H100 เนี่ยนะจีนจะต้องใช้ H20 7 ตัวถึงจะสามารถแก้ไขสมการได้ทัดเทียมกับ H100 1 ตัวแต่มันจะทำให้จีนเนี่ยจะต้องใช้พลังงานไฟฟ้ามากขึ้นกลายเป็น 2,800 วัตต์จากการที่ H100 1 ตัวแก้โจทย์ได้ 2,000 ข้อใช้ไฟฟ้าแค่700 วัตต์ใช่ป่ะแต่จีนถ้าใช้ H20 แล้วจะแก้โจทย์ให้ได้แบบ 2,000 ข้อภายใน1 วินาทีเท่ากันต้องใช้พลังงานไฟฟ้า 2,800 วัตต์ซึ่งมันมากกว่า4 เท่าเฮ้ยตรงนี้อเมริกาคิดเลยว่าใช้ไฟเยอะต้นทุนก็ต้องสูงกว่าแหละจะมาได้เปรียบด้านราคาได้ยังไงซึ่งใช้ไฟเยอะกว่ามันควรจะมีต้นทุนที่สูงกว่าไม่ควรจะมีข้อได้เปรียบทางด้านต้นทุนในการผลิตแล้วถ้าจีนไปทำแบบนั้นในอเมริกาไงแต่ไม่ใช่คือจีนเขาทำในประเทศจีนค่าไฟอเมริกากับค่าไฟจีนมันเทียบกันไม่ได้และจีนไม่ได้หยุดแค่นั้นคือจีนคิดเลยว่าถ้าปัญหาของการใช้ H20 คือแปลว่าจะต้องใช้พลังงานมากกว่า H100 4 เท่าเอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวจีนจะทำให้ราคาพลังงานในจีนถูกลง4 เท่าไปเลยแล้วจีนเขาทำยังไงเขาถึงทำให้พลังงานในประเทศเขามันถูกลงได้มากขนาดนั้นวิธีการคือสร้างอาณาจักรพลังงานขึ้นมาเลยค่ะแล้วเปลี่ยนทรัพยากรธรรมชาติเป็นเครื่องจักรผลิตไฟฟ้ามีทั้งหมด4 รูปแบบปังมากๆอันแรกเลยนะคือเปลี่ยนทะเลทรายเป็นแบตเตอรี่โซล่าค่ะกับโครงการ Photothermal Power Plant ค่ะ
เห็นปะเนี่ยตามฟุตเทจเนี่ยกระจกเป็นหมื่นอันเลยนะที่มันหันตามดวงอาทิตย์นี่คือโซล่าฟาร์มขนาดแบบอภิมหาใหญ่เลยอยู่ที่เมืองดันหวงมณฑลการซูบนทะเลทรายโกบีค่ะที่นี่ที่เดียวนะผลิตพลังงานไฟฟ้าได้ตกปีละ400กิกะวัตต์อัลต่อปีคือเลี้ยงคนได้เลยเป็นแสนครัวเรือนต่อปีอาณาจักรที่2อันนี้ของ Tencent ค่ะคือเปลี่ยนภูเขาเป็นตู้เย็นให้ Data Center ไปเลยนะคะกับ Tencent 2 Cloud Data Center ค่ะ Tencent เขาแบบเจาะอุโมงค์ขนาดใหญ่5อุโมงค์เข้าไปนี่นะแล้วสร้างเป็นถ้ำที่ข้างในมี Data Center ที่มีเซิร์ฟเวอร์อยู่ 50,000 เครื่องค่ะซึ่งบอกเลยนะว่าเนี่ยมันแค่เริ่มต้นเท่านั้นเพราะว่า Tencent เขาวางแผนว่าจะให้มีเซิร์ฟเวอร์อยู่ในนั้น 300,000 เครื่องแล้วถามว่าแล้วทำไมต้องลำบากเจาะภูเขาเข้าไปตั้ง Data Center เอาเซิร์ฟเวอร์ไปวางข้างในนั้นอย่างแรกเลยนะคะก็เพราะว่าพออยู่ในภูเขาอะมันปลอดภัยค่ะมันสามารถทนแรงระเบิดได้อย่างที่2นะคะก็คือประหยัดจ้ะเพราะว่าข้างในภูเขาเนี่ยอุณหภูมิมันก็คือจะเย็นเป็นธรรมชาติอยู่แล้วใช่ไหมคะแบบเหมือนมีแอร์ธรรมชาติเลยเหมือนสามารถเก็บเซิร์ฟเวอร์เข้าไปในตู้เย็นอะไรอย่างนี้ได้เลยก็จะสามารถประหยัดค่าแอร์ไปได้ปีละหลายล้านดอลลาร์สหรัฐเลยค่ะอาณาจักรที่3นะคะก็คือเปลี่ยนมหาสมุทรให้เป็นถังระบายความร้อนอันนี้ครีเอทีฟสุดๆเลยนะคะจีนก็บอกว่าโอเคมหาสมุทรระบายความร้อนได้งั้นเอา Data Centerไปตั้งไว้ใต้มหาสมุทรเลยละกันเกิดเป็น underwater data center นะคะคือจีนก็จมกระบอกสูบกันน้ำขนาดใหญ่เนี่ยที่เต็มไปด้วยเซิร์ฟเวอร์ลงไปเลยอยู่ที่ก้นมหาสมุทรค่ะเพื่อที่จะทำให้มหาสมุทรนะคะกลายเป็นเครื่องระบายความร้อนให้กับเซิร์ฟเวอร์โดยธรรมชาติเลยค่ะแบบไม่ต้องมีพัดลมไม่ต้องมีแอร์แถมยังไม่มีฝุ่นไม่มีออกซิเจนด้วยอ่ะอันที่4นะคะคือเปลี่ยนแม่น้ำให้เป็นเครื่องจักรผลิตไฟฟ้าไปเลยประเทศจีนงานบังคับน้ำของเขาเนี่ยเป็นเมกะโปรเจกต์นะจากแบบทางตอนใต้ไปทางตอนเหนืออะไรอย่างงี้คือเขาก็ทำมาแล้วแล้วเขาก็มีสร้างโรงไฟฟ้าใดๆบนแม่น้ำแยงซีนะคะมีการผลิตพลังงานไฟฟ้าจากเขื่อนขนาดใหญ่เขื่อนสามผาคือเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนาทีนี้ก็อยู่ที่ประเทศจีนแล้วในประเทศจีนประเทศเดียวคือมีเขื่อนไปแล้ว 90,000 เขื่อนเกือบแสนเขื่อนนอกจากนี้ยังไม่พอนะคะจีนกำลังจะสร้างเขื่อนอีกที่หนึ่งค่ะที่หย่าเสียคือมันใหญ่กว่าเขื่อนสามผาไปอีก3 เท่าใครอยากดูคลิปเกี่ยวกับเขื่อนนี้นะคะเขื่อนยักษ์ของจีนเนี่ยไปดูได้ในคลิปนี้ใจทำเอาไว้เรียบร้อยแล้วจะเห็นว่าแบบจีนคือผลิตพลังงานไฟฟ้าจากน้ำได้อันดับ1ของโลกแบบไม่มีใครหรอกค่ะที่มันจะเทียบได้แล้วในโลกนี้และใช่ประเทศจีนเป็นประเทศที่มีความต้องการใช้พลังงานไฟฟ้ามากที่สุดในโลกเขาเป็นโรงงานของโลกเลยค่ะมากกว่าประเทศใหญ่หลายๆประเทศรวมกันด้วยซ้ำแต่ประเทศจีนก็เป็นประเทศที่สามารถที่จะผลิตพลังงานไฟฟ้าได้มากที่สุดในโลกมากกว่าหลายๆประเทศรวมกันอีกนั่นแหละถ้ามองแค่นี้เราจะพอมองเห็นแล้วค่ะว่าโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของจีนเนี่ยเขาผลิตได้เยอะและผลิตออกมาใช้ได้ในราคาถูกนอกจากนี้ยังมีการกระจายความเสี่ยงสูงด้วยคือใช้หมดไม่ว่าจะเป็นโซล่าวินน้ำหรือว่ารูปแบบเก่าอย่างฟอสซิลถ่านหินอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีใช้นี่ยังไม่รวมว่ารัฐบาลจีนเนี่ยเขาเสนอส่วนลด 50% ให้กับค่าไฟฟ้าของ Data Center ในมณฑลตะวันตกด้วยเงื่อนไขเดียวคือใช้ชิปในประเทศจีนนะจ๊ะรัฐบาลจีนยังตั้งแกนหลักยุทธศาสตร์ของเศรษฐกิจจีนขึ้นมาเลยคือ AI self sufficient ใช้ของในประเทศสิอย่าพึ่งพาสหรัฐอเมริกาเด็ดขาดนะเพราะเดี๋ยวจะโดนกฎหมาย FDPR เหมือนอย่างที่ ASML โดนหรือว่าการที่เอาซอฟต์แวร์ของอเมริกาเข้ามาเดี๋ยวมันจะกลายเป็นทรอจันโดนแบบไวรัสเจาะเข้ามาอะไรแบบนี้ถึงขั้นที่ปลายปีที่แล้วเนี่ยปี 2025 นะรัฐบาลสหรัฐอเมริกาคิดว่าแบบอยากได้รายได้จากจีนเพิ่มสักนิดสักหน่อยละกันเลยบอกว่า Nvidia ขาย H200 ให้จีนได้เลยอเมริกาคิดว่าหวานแน่งานนี้จีนซื้ออเมริกาก็จะได้ตังค์ด้วยแต่ปรากฏจีนบอกว่าไม่เอาเพราะว่าจีนมีแล้วไม่ได้อยากซื้อและคำว่ามีแล้วของจีนคืออเมริกามี OpenAI จีนมี DeepSeek อเมริกามี Nvidia จีนมี Huawei อเมริกามี Windows จีนมี Harmony OS เรียกว่าจีนตีไม่ตายเพราะว่าเขาไม่อ่อนแอค่ะไม่ใกล้เคียงเลยจีนวางแผนระยะยาวทางด้านเศรษฐกิจจีนสร้างทรัพยากรมนุษย์เช่นสร้างสถาปนิกสร้างวิศวกรสร้างผู้เชี่ยวชาญตามงานต่างๆที่มันรองรับกับความต้องการของตลาดและการพัฒนาประเทศเพื่อที่จะทำให้ทรัพยากรมนุษย์ของเขาเนี่ยเ
เป็นนักรบที่สามารถสู้ได้จริงๆจีนมีทรัพยากรมหาศาลที่ไม่ได้โดนนักการเมืองคดโกงไปเขาถึงสามารถเอามาบริหารจัดการเพื่อสร้างประโยชน์สูงสุดได้และจีนเข้าใจว่าพื้นฐานของความได้เปรียบทุกอย่างเลยมันอยู่ที่คนคุมพลังงาน